สวัสดีครับนี่คือรายการค้นฟ้าคว้าดาวนะครับตามอันนี้น้องชื่อน้องไบเบิลนะครับลูกลุงดูเราจะมาในเพลงหายใจสักพักค่ะมันจะสักพักนะครับต้องใกล้เข้าใจจะบอกว่าเราใกล้กันมากไม่ดีมาคิดที่ไรฝันกันทันทีมันเป็นเพราะอะไรสิ่งที่ฉันเคยทำแล้วมันถูกแต่อยู่ดีๆก็ผิดทุกเรื่องไปตรงที่ฉันได้ผิดตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยฉันต้องเชื่อเธอบอกรักจะไปอยู่ที่ของใครมากันสักพักไม่รักคนอื่นมากกว่าเธอหมดรักฉันเธอก็พูดมาเธอจะมองหน้าทำไมกันสักพักฉันต้องการแค่ตลอดชีวิตเพื่อทำฉันตายหากเป็นทำไมฉันไม่มีเลือกกันเลยโอเคแค่นี้ก่อนเพลงมันนะจะเซฟก่อนนะบันทึกก่อนโอ้ยมันไปไหนบริเดี๋ยวได้แบบนั่นแน่ได้กดคือบันทึกคืออะไรเห็นอ๋ออันบะ